ามสวัสดีครับทุกท่านครับตอนนี้ถึงเวลาซาวด์เช็คกันแล้วนะครับโดยอาจารย์สันวันนี้พบกับวงลีลาวดีครับวันนี้พบกับวงลีลาวดีครับแถวบ้านเฮานะครับโดยอาจารย์ดนตรีแถวบ้านนะครับมันมาอยู่ชลบุรีหลายปีครับไรสุดยังสวัสดีนั่นแหละเดี๋ยวขออนุญาตบูมไวเตอร์ก่อนนะครับมาแล้วเช้าเลยครับเช้าเอาลงก่อนนะครับนี่ครับอาจารย์นักดนตรีครับนี่ครับนี่พวกนี้รับดีครับวันนี้ก็ขอฝากเครื่องเสียงหน่อยๆนะครับในอ้อมอกอ้อมใจของอาจารย์นักดนตรีด้วยนะครับจะกันรถหน่อยมือนี้มาแซ่3 คันนอนครับลองทราบเลยอาจารย์เนาะลองกองตอนนี้อาจารย์นุก็อาจารย์สันมันกำลังลองมอยเตอร์อยู่ครับมอยเตอร์ของห้องกับพี่ใส่ฟิวกับเป็นของอเมเจอร์ครับฟอนต์กับเป็นของ DVK ครับตรงนักดนตรีกับแต่ละอักระกับเป็นของ DVK ครับตู้เบสกับตู้กีตาร์มาเซลครับเพิ่นแกะออกเพิ่นเอานี่มาติดแทนซื้อ ตู้หากินแต่งาน MC บ่ได้ครับเงื่อนไหนก็เสือให้กับเอาตู้ตัวนี้ไปครับอาจารย์นักดนตรีครับสวัสดีครับอาจารย์นักดนตรีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเราไม่ตื่นเลยว่าอาจารย์นักดนตรีครับกันแล้วเอาล่องกองคนนี้หน่อยล่องกองครับสวัสดีครับทุกท่านครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเอาเสียงเพลงลงมาใครแชร์ไปได้มอไซค์คันนี้เลยครับผมครับสวัสดีครับอาจารย์นักดนตรีครับเอาในวันนักดนตรีคนไหนเก็บเสน่ห์นะเก็บเสน่ห์ของเงาเนี่ยนี่ครับกองผมครับทดสอบสวัสดีครับอาจารย์นักดนตรีครับดีเราดีครับตอนนี้ขออนุญาตสาวเช็คนะครับขออนุญาตอาจารย์นักดนตรีครับสาวเช็คครับอาจารย์ครับวันนี้ได้รับเกียรติจากวงลีลาวดีนะครับแบรนด์ครับวันนี้วิ่งเล่นครับวันนี้ ครับอาจารย์นักดนตรีครับมาถึงกันแล้วสาวเช็คด้วยอาจารย์นุไม่หอนครับโอ้ไม่หอนอีกตัวนะเดี๋ยวอาจารย์สันเห็นซะบางที่มืออาจารย์สันแน่น่ะเอาพี่เพี้ยนไหมโอ้จะเบิดยังเว้ยไรตอนนี้คิกกระเดื่องนะครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับที่อยู่ทางบ้านนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้พบกับวงลีลาวดีครับงานเลี้ยงฉลองของธกสครับกีฬาธกสครับจังหวัดวันนี้เรามาในเรื่องของกีฬาของธกสนะครับ8 จังหวัดครับ8 จังหวัดเลยครับ9 จังหวัดครับ9 จังหวัดฝ่ายตะวันออกครับมีจัดกีฬาภาคประจำปีครับผมวันนี้ก็ได้จากสายเย็นสาวและทีมลีลาวดีครับวันนี้โอ้ยครับสุดยอดเดี๋ยวเส้นหน่อยครับผมตอนนี้ลองกอง1 โลกันครับอาจารย์เมื่อก่อนก็รอเลยครับสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีตาครับสวัสดีครับเฮียโอสวัสดีครับจันมี่สวัสดีครับหัวหน้าตั้มลุงสยามมาตาศิลป์สวัสดีครับพนาสิทธิเลิศบุตรครับผมกระเดื่องกับที่ตัว
ตู้มาอำเภอสุวรรณภูมิครับบ่ได้ไปครับพอดีเพิ่นจูนตู้ให้อาจารย์สันครับเพิ่นใส่ตู้ใหม่ตัวเสียงกระเดื่องตรงตัวครับจะงอแก่สวัสดีครับทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีครับบูเมียนสวัสดีครับผมตอนนี้เรากำลังซาวด์เช็คที่มอนิเตอร์กันก่อนนะครับกระเดื่องที่ตัวโอเคครับ สวัสดีครับน้องแนนสิรินันท์เพ่งดีโคจันเมืองสวัสดีครับ101นิรันดร์ซาวสวัสดีครับอาร์ตกำลังเศร้าเช็คกับตอนนี้ครับผมไม่ก้อนเข้ากับไว้เด้อกูละแสนหมดเลยนี่แสนกีบเดี๋ยวไปเศร้าเค้กกองอยู่หนาเอาจานนู้เอาน้ำมันไอแพดมาน้ำเนี่ยครับโอ้ผมเล่นตั้งนานเดี๋ยวผมมาเก็บรายละเอียดกองอยู่ทั้งหน้าครับอาจารย์สันเราเบิ่งมอยเตอร์ครับเศร้าสิขึ้นหนาครับแม่อาจารย์กล่องอยู่นี่เด้ออาจารย์กล่องเด้ออยู่นี่ไม่ใช่เด้ออาจารย์กล่องเด้อสวัสดีครับอาจารย์กุ้ยเอาไปนี่สิครับที่มอยเตอร์จะเป็นคนบอกก็ได้ทดสอบมีใหม่ครับใหม่ PE โลครับที่ไปเรื่องก่อนเริ่มใหม่เพราะว่ากระเดื่องจะออกกลางด้วยนะครับตอนนี้เพราะว่าเรายกไว้เยอะเลย เ
กำลังดันครับผมที่มันก็กล้องเพราะว่าบริเวณของเราเนาะอาจารย์ลงใช่ไหม ได้ครับเป็นคอนกรีตเป็นคอนกรีตมีตึกก่อน ก็เดินจะบัตรนะครับโอเค ใช่ครับ หันมายังผีอยู่สักไรหาพวกนักดนตรีไป มาเจอโอเคครับ กำลังหลากสายทีมงานไฟไลติ้งกอล์ฟไลติ้ง โอเคครับทำงานครับ เราจะอ้อมไปนี่ลูกชายครับทำหนึ่งครับ ตอนนี้กำลังสาธิตเสียงกลองครับ ทำสองครับทำสามครับออทอม นี่มันล็อกกูอยู่ด้วยครับเด้อหรือว่าเมื่อกวางมึงมีคนตั้งกวางก็เปลี่ยนว่าอยู่อะไรล็อกกูอยู่ครับมันล็อกกูอยู่ 1 2 3ครับ ไม่เจอพอดีป่ะครับ ทำไม ไม่เจอพอดีป่ะอาจารย์ โอ้เจอพอดีครับ วิวครับอาจารย์ครับ เดี๋ยวผมมิวท่อม30,000กันครับดังดึงดึง จอยซาวด์ด้วยครับอาจารย์ ดีขึ้นนิดหน่อยถ้ากูเป็น
เลือกกระเดื่องเนี่ยอาจารย์มาหนึ่งนิดหนึ่งโอเคครับซาวด์เช็คก่อนเลยครับสวยงามเลยทีเดียวนะครับส่วนรุ่นอาจารย์นักดนตรีลีลาวดีแบรนด์นะครับต่อไปเบสครับอาจารย์เบสผมเบสครับอาจารย์สันครับผมให้เร็วให้ไวที่วันเจอออกคืนโอเคไหมตัวอื่นนะครับ โอเคครับกีตาร์ครับ เป็นยังโมมากเราอาบน้ำอยู่เอานักร้องก่อนครับนักร้อง นักร้องครับนักร้องครับ ต้องทราบก่อนครับเบรกกันไงครับกับกีตาร์มันมาเฮ้ยกีตาร์มาหรอครับโอ้ทดสอบไมค์ก่อนก็ได้เลยครับผมเฮ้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 ทดสอบเช็คสองวันเช็คสองเอเช็ควันtwoเอเช็คสองวันเช็ค เดี๋ยวถ้าลองใส่ดนตรีอีกถ้ามันเบาจังเนาะครับตอนนี้โอเคอยู่พูดคนเดียวโอเคเดี๋ยวเล่นดนตรีอย่ากลัวไม่ได้ยินผมปิดไว้เลย ครับถือไว้เลยครับ ไม่โอเคครับผมเลือกกีตาร์นี่
ของยืนรถเป็นครับเพื่อนเอารถไปซื้อของกับนึงไม่3ตัวเนาะ อาจารย์สันผมจะลบซีนทุกอย่างออกนะครับ เริ่มต้นซีนใหม่นะครับ ช่วยเลย ซีนเก่ามันจะอยู่ในมิกเก่าทดสอบเลยครับ เช็คทดสอบวันเอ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  พี่เอดังดีอยู่แล้วเอามอเตอร์อย่างเดียวอาจารย์สัน เช็ค เสียงดีมากเลยอย่างว่าผู้ใดจูนตู่วะดีวะ มือเจ เช็ อ ค กัน ทด ได้ สอบ แล้ วัน ว วันเช็ควัน เสียงไมค์มันจะมีเสียงทุ้มเสียงกลางเสียงแหลมด้วยนะครับ บางคนมิกไมค์มีแต่เสียงกลางนะครับนี่มีเสียงทุ้มเสียงกลางโอเคครับ เช็ควันเช็คเช็คทดสอบเอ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  ครับมือกีตาร์เพิ่นไปอาบ